โอเคกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กันในช anel เราอีกแล้วมันก็ไม่เฮียอะไรเนี่ยวันนี้ผมก็จะมาเชิญถึงเรื่องการตัดผมนะครับก็ตอนนี้ผมยังไม่ได้ตัดผมเลยไม่คุยดีกว่ามั้งหรือว่าจะคุยดีนะผมไม่ต้องคุยดีกว่าละโอเคจบคลิปแค่นี้แหละ